สวัสดีครับผมสารพัดสร้างคลิปนี้จะมาเล่าการเตรียมความพร้อมสร้างรถไถดัดแปลงที่ผมมีความจำเป็นต้องใช้เพราะตอนนี้ผมกลับมาสู่อาชีพเกษตรกรหลังจากไปฝากตัวรับใช้นายหลายปีแต่ดันไปล้ำหน้านายนะครับเป็นลูกจ้างแล้วอยากเสือกสบายเลยโดนใบแดงออกมาสู่อิสรภาพอีกแล้วรถไถดัดแปลงถ้าจะมาทำเองก็ไม่รู้ระยะขนาดที่แน่ชัดนะครับผมจึงเข้าสู่โลกมัลติเวิร์สเพื่อลองสร้างรถไถในโปรแกรม SolidWorks โดยดูไอเดียจากพี่ๆที่มีประสบการณ์มาแบ่งปันตัดต่อถอดเข้าถอดออกลองขยับใช้เวลาไปเป็นเดือนกว่าจะเสร็จแต่ก็คุ้มเพราะประหยัดเวลาและวัสดุในการสร้างจริงและที่สำคัญยังสามารถส่งต่อให้เพื่อนๆได้นำไปสร้างเองหรือเป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อยอดได้อีกซึ่งผมจะให้ดาวน์โหลดหลังจากผ่านการสร้างต้นแบบขึ้นมาแล้วเพราะบางจุดอาจจะมีการแก้ไขหน้างานนี่ก็เป็นงานใหญ่ที่ผมคิดจะสร้างขึ้นมาจึงต้องสร้างห้องทำงานที่ใหญ่ขึ้นโดยรื้อจากห้างเก็บของขุดพรวนดินปรับระดับแล้วใส่ปูนปอร์ตแลนด์ผสมให้เข้ากับดินกวาดให้เรียบอัดให้แน่นลดน้ำแล้วฉาบขัดมันเป็นพื้นดินขัดมันที่แข็งแรงทนทานเป็นห้องสร้างรถไถและงานต่างๆได้ในยุคที่ต้องประหยัด